มีใครเคยรู้สึกไหมครับว่าหลังเกษียณชีวิตมันดูช้าลงแต่ร่างกายกลับไม่ค่อยฟังเราเหมือนเดิมบางวันเดินแค่ตลาดหน้าปากซอยก็เหนื่อยเหมือนวิ่งมาราธอนบางวันก็นอนไม่ค่อยหลับทั้งที่เมื่อก่อนหัวถึงหมอนก็กรนสนั่นหลายคนอาจจะคิดว่าก็แก่แล้วไงมันธรรมดาแต่ความจริงแล้วครับสิ่งที่เรามักเรียกกันว่าอาการคนแก่นั้นบางอย่างอาจเป็นสัญญาณของโรคที่กำลังซ่อนอยู่ในตัวโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ผมอยากเล่าเรื่องของลุงสมชายให้ฟังครับ ลุงสมชายอายุ 68 ปี เกษียณมาได้ 3 ปี เคยเป็นข้าราชการที่รักสุขภาพมาก วิ่งทุกเช้า ไม่เคยสูบบุหรี่ แต่ช่วงหลังๆ ลุงเริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยง่ายขึ้น แค่เดินขึ้นบันไดบ้าน2 ชั้นก็ต้องหยุดพักหอบแหกๆแต่ก็ยังคิดว่าไม่เป็นไรหรอก แก่แล้วก็แบบนี้แหละ จนวันหนึ่งขณะเดินตลาดกับภรรยา อยู่ๆลุงก็หน้ามืดเป็นลมล้มลงโชคดีที่มีคนช่วยพาส่งโรงพยาบาลทันหมอแจ้งว่าลุงมีภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันครับสิ่งที่น่าตกใจคืออาการเตือนมันมีมาก่อนหน้านั้นหลายเดือนเพียงแต่ลุงมองข้ามไปเพราะคิดว่ามันก็อาการธรรมดาของวัยเกษียณผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจกำลังอยู่ในสถานการณ์เดียวกันแบบไม่รู้ตัวเรามักให้เหตุผลกับอาการผิดปกติของตัวเองด้วยคำว่าก็อายุมากแล้วไงซึ่งฟังดูปกติแต่จริงๆแล้วเป็นกับดักของความเคยชินทางสุขภาพครับตามข้อมูลจากองค์การอนามัยโลก WHO ปี 2023 พบว่ามากกว่า 60% ของโรคเรื้อรังในผู้สูงอายุมักเริ่มต้นจากสัญญาณเล็กๆที่ถูกละเลยไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อยง่ายปวดเมื่อยเรื้อรังนอนไม่หลับหรือน้ำหนักลดแบบไม่มีสาเหตุทั้งหมดนี้อาจเป็นภาษาร่างกายที่กำลังบอกอะไรบางอย่างกับเราเพียงแต่เรายังไม่ได้ฟังอย่างจริงจังเท่านั้นเองครับสิ่งสำคัญคือการฟังร่างกายให้เป็นไม่ใช่แค่รอฟังเสียงหัวใจเต้นแต่หมายถึงการสังเกตความเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่เกิดขึ้นในทุกวันเพราะสุขภาพของเรามันไม่ได้เสื่อมเพียงเพราะตัวเลขอายุแต่มันค่อยๆเปลี่ยนไปตามพฤติกรรมการกินการนอนการออกกำลังกายและความเข้าใจของเราต่อมันต่างหากครับผมเข้าใจดีว่าหลังจากเกษียณหลายคนรู้สึกว่ามีเวลามากขึ้นแต่กลับใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการพักผ่อนมากกว่าการดูแลสุขภาพจริงๆบางคนบอกว่าไม่อยากหมกมุ่นเรื่องสุขภาพเดี๋ยวก็เกลียดแต่การรู้เท่าทันสัญญาณเตือนไม่ได้ทำให้เราเกลียดหรอกครับมันทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นต่างหากเพราะโรคหลายอย่างถ้าเจอตั้งแต่ระยะเริ่มต้นสามารถรักษาได้ง่ายและฟื้นตัวได้เร็วมากวันนี้ผมเลยอยากชวนทุกคนมาสำรวจตัวเองกันครับว่าในร่างกายของเราตอนนี้มันกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าเพราะสุขภาพที่ดีไม่ใช่เรื่องของโชคหรือกรรมพันธุ์แต่คือการสังเกตและลงมือดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้และเชื่อไหมครับว่าเพียงแค่เรารู้จักสัญญาณบางอย่างรู้จักวิธีตรวจเบื้องต้นและรู้ว่าควรไปพบหมอเมื่อไหร่เราก็สามารถป้องกันโรคร้ายแรงได้หลายชนิดเลยทีเดียวบางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่โรคครับแต่คือความไม่รู้ที่ทำให้เราไม่ทันระวังร่างกายของคนเราเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะเมื่ออายุเกิน 60 ปีขึ้นไประบบต่างๆทั้งหัวใจสมองไตกล้ามเนื้อและฮอร์โมนจะเริ่มทำงานช้าลงอย่างเห็นได้ชัดถ้าเรามองเห็นและเข้าใจการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ตั้งแต่เนิ่นๆเราก็สามารถยืดอายุความแข็งแรงได้อีกหลายปีครับดังนั้นครับก่อนที่เราจะโทษอายุว่าเป็นต้นเหตุของทุกอย่างลองถามตัวเองดูอีกครั้งว่าเรารู้จักร่างกายของตัวเองดีพอหรือยังเพราะบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆอาจเป็นสัญญาณแรกของเรื่องใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ได้ครับสัญญาณที่ 1เหนื่อยง่ายกว่าปกติอย่ามองข้ามภาวะหัวใจหรือโลหิตจางหลายคนอาจเคยรู้สึกว่าพักนี้ทำไมรู้สึกเหนื่อยง่ายจังเดินนิดเดียวก็หอบแถมไม่ค่อยมีแรงแล้วก็มักสรุปกับตัวเองว่าอายุมากขึ้นก็ต้องเป็นแบบนี้แหละแต่ความจริงแล้วครับเหนื่อยง่ายไม่ใช่เรื่องปกติของวัยเกษียณเสมอไปโดยเฉพาะถ้ามันเกิดขึ้นแบบเฉียบพลันหรือค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆเพราะนั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคสำคัญ2 อย่างที่คนวัยนี้เจอบ่อยที่สุดโรคหัวใจและภาวะโลหิตจางครับผมขอยกตัวอย่างลุงสมชัยที่เล่าไว้ตอนต้นอีกทีนะครับ
ลุงเป็นคนที่ชอบเดินออกกำลังกายทุกเช้าแต่พักหลังเริ่มรู้สึกว่าแค่เดินครึ่งทางก็เหนื่อยจนต้องหยุดพักพอลองวัดความดันก็ปกติแต่ยังคงเหนื่อยอยู่เรื่อยๆจนวันหนึ่งเกิดอาการแน่นอกหายใจติดขัดต้องหามส่งโรงพยาบาลหมอแจ้งว่าหลอดเลือดหัวใจตีบครับซึ่งนั่นหมายถึงว่าหัวใจของลุงไม่ได้รับออกซิเจนมานานแล้วเพียงแต่ร่างกายส่งสัญญาณเตือนผ่านความเหนื่อยที่ลุงมองข้ามไปองค์การอนามัยโลก WHO ระบุว่าผู้สูงอายุที่มีอาการเหนื่อยง่ายโดยไม่ทราบสาเหตุมีโอกาสเป็นโรคหัวใจสูงกว่าคนทั่วไปถึง 2.5 เท่าโดยเฉพาะผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงเช่นความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันในเลือดสูงหรือสูบบุหรี่ในอดีตสิ่งที่อันตรายคืออาการของโรคหัวใจในผู้สูงวัยมักไม่ชัดเจนเหมือนคนหนุ่มสาวบางคนไม่ได้เจ็บหน้าอกแต่แค่รู้สึกเหนื่อยง่ายไม่มีแรงหรือหายใจลำบากตอนนอนเท่านั้นอีกสาเหตุหนึ่งที่พบได้บ่อยมากคือภาวะโลหิตจางหรืออนีเมียซึ่งเกิดจากการที่ร่างกายมีเม็ดเลือดแดงน้อยกว่าปกติทำให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อส่งออกซิเจนไปทั่วร่างกายส่งผลให้รู้สึกเหนื่อยอ่อนเพลียเวียนหัวหรือหน้าซีดง่ายโดยไม่รู้ตัวข้อมูลจากกรมการแพทย์ระบุว่าผู้สูงอายุไทยกว่า1 ใน 4 คนมีภาวะโลหิตจางบางรูปแบบโดยไม่รู้ตัวและกว่า 40% ของคนเหล่านี้ไม่เคยตรวจเลือดเลยในรอบ1 ปีครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเหนื่อยแบบไหนที่ควรระวังหลักง่ายๆคือถ้าอาการเหนื่อยเกิดจากกิจกรรมที่เราเคยทำได้สบายเช่นเดินตลาด10 นาทีวิ่งเล่นกับหลานหรือขึ้นบันได1 ชั้นแต่ตอนนี้กลับเหนื่อยจนต้องหยุดพักหรือรู้สึกแน่นอกหายใจไม่ทันแบบนี้ควรไปพบแพทย์ตรวจเช็คหัวใจและเลือดทันทีครับอย่ารอให้ถึงจุดที่หัวใจส่งสัญญาณสุดท้ายหมอมักแนะนำให้เริ่มจากการตรวจพื้นฐาน 3 อย่างได้แก่ 1. ตรวจเลือดเพื่อดูระดับเม็ดเลือดแดงและฮีโมโกลบิน 2. ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือ ECG เพื่อดูจังหวะการเต้นและการทำงานของหัวใจ 3. ตรวจความดันโลหิตและระดับน้ำตาลในเลือดเพื่อหาปัจจัยร่วมในชีวิตประจำวันเราสามารถฟังร่างกายตัวเองได้ด้วยวิธีง่ายๆเช่นการทดสอบเดิน 6 นาทีหรือ 6-minute walk test ถ้าเดินในพื้นที่ราบได้ไม่ถึง 400 เมตรแล้วรู้สึกเหนื่อยหอบหรือเจ็บหน้าอกให้สงสัยไว้ก่อนว่าอาจมีปัญหาที่หัวใจหรือระบบไหลเวียนเลือดครับอีกเคล็ดลับเล็กๆที่อยากฝากไว้คือสังเกตอัตราการเต้นของหัวใจตอนพักหรือ resting heart rate ถ้าสูงกว่า 100 ครั้งต่อนาทีโดยที่ไม่ได้ออกกำลังกายหรือถ้าต่ำกว่า 50 ครั้งโดยไม่มีอาการผิดปกติควรปรึกษาแพทย์เพราะอาจมีความผิดปกติของจังหวะหัวใจแฝงอยู่ครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเหนื่อยเท่ากับต้องเป็นโรคหัวใจเสมอไปนะครับบางครั้งความเหนื่อยอาจเกิดจากปัจจัยอื่นเช่นพักผ่อนไม่พอเครียดหรือออกกำลังกายน้อยเกินไปเพียงแต่ในวัยเกษียณเราไม่ควรปล่อยผ่านอาการเหล่านี้ไปเฉยๆโดยไม่ตรวจเพราะโรคหัวใจหรือภาวะโลหิตจางถ้าเจอตั้งแต่เนิ่นๆจะรักษาได้ง่ายมากและคุณภาพชีวิตจะกลับมาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดผมเคยคุยกับคุณหมอจากสถาบันโรคหัวใจสิริธรท่านบอกประโยคที่ผมจำขึ้นใจว่าหัวใจคนเราไม่ได้แก่เพราะอายุครับแต่มันแก่เพราะเราไม่เคยดูแลมันอย่างเข้าใจเพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้เหนื่อยง่ายจังผมอยากให้ลองหยุดฟังร่างกายดูสักนิดอย่ามองเป็นเรื่องเล็กอย่ารอให้ล้มก่อนถึงจะไปหาหมอเพราะหัวใจมีค่าเกินกว่าจะเสี่ยงครับสัญญาณที่ 2 น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุเบื้องหลังอาจเป็นโรคร้ายหลายคนคงเคยดีใจเวลาตัวเลขบนตาชั่งลดลงใช่ไหมครับโดยเฉพาะหลังเกษียณที่เรามักได้ยินกันบ่อยว่าน้ำหนักลดก็ดีสิจะได้แข็งแรงไม่อ้วนเหมือนก่อนแต่ผมอยากชวนให้ลองคิดใหม่ครับเพราะในวัยเกษียณน้ำหนักที่ลดลงแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ใช่สัญญาณของความฟิตหรือสุขภาพดีเสมอไปตรงกันข้ามเลยครับมันอาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคร้ายแรงบางอย่างที่กำลังคืบคลานอยู่ในร่างกายอย่างเงียบๆผมจำเรื่องของป้าใสใจเพื่อนบ้านของแม่ได้ดีครับป้าอายุ72 ปีน้ำหนักลดไปเกือบ5 กิโลใน2 เดือนทั้งที่ไม่ได้ควบคุมอาหารแถมยังบอกว่ากินเหมือนเดิมทุกวันป้าดีใจมากคิดว่าคงเป็นเพราะร่างกายเผาผลาญดีขึ้นแต่ลูกสาวสังเกตว่าป้าเริ่มอ่อนแรงเหนื่อยง่ายและมือสั่นจึงพาไปหาหมอผลตรวจออกมาว่า
ป้าเป็นภาวะไทรอยด์ทำงานเกินหรือไฮเปอร์ไทรอยดิซึมซึ่งทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานมากเกินไปจนผอมลงอย่างรวดเร็วครับนี่คือตัวอย่างคลาสสิกของน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุที่ไม่ควรละเลยเพราะสาเหตุอาจซ่อนอยู่ตั้งแต่โรคเบาหวานมะเร็งระบบย่อยอาหารทำงานผิดปกติไปจนถึงภาวะซึมเศร้าในผู้สูงวัยครับข้อมูลจาก Mayo Clinic 2024 ระบุว่าถ้าน้ำหนักลดลงมากกว่า 5% ของน้ำหนักตัวเดิมภายในระยะเวลา 6 เดือนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจลดน้ำหนักให้ถือว่าเป็นสัญญาณผิดปกติที่ต้องตรวจครับเช่นถ้าน้ำหนักเดิม 60 กิโลแล้วลดเหลือ 57 กิโลโดยไม่ได้ควบคุมอาหารหรือไม่ได้ออกกำลังกายหนักขึ้นแปลว่าควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุทันทีในเชิงการแพทย์สาเหตุหลักๆของน้ำหนักลดที่พบบ่อยในผู้สูงวัยมีอยู่ 4 กลุ่มครับ 1. โรคระบบต่อมไร้ท่อเช่นไทรอยด์ทำงานเกินเบาหวานที่ยังควบคุมไม่ได้หรือโรคต่อมหมวกไต 2. โรคเรื้อรังและมะเร็งบางชนิดเช่นมะเร็งลำไส้มะเร็งตับหรือมะเร็งตับอ่อนที่มักเริ่มจากอาการน้ำหนักลดโดยไม่มีสาเหตุ 3. ระบบย่อยอาหารมีปัญหาเช่นลำไส้อักเสบดูดซึมสารอาหารไม่ดีหรือฟันไม่แข็งแรงจนเคี้ยวอาหารลำบาก 4. ปัญหาทางจิตใจโดยเฉพาะภาวะซึมเศร้าและความเครียดที่ทำให้เบื่ออาหารโดยไม่รู้ตัวครับสิ่งที่หลายคนมักไม่รู้คือร่างกายผู้สูงวัยมีมวลกล้ามเนื้อลดลงเฉลี่ยปีละ 1% หลังอายุ 60 ปีอยู่แล้วครับถ้าเราไม่ออกกำลังกายหรือกินโปรตีนเพียงพอน้ำหนักที่ลดลงนั้นส่วนใหญ่ไม่ใช่ไขมันครับแต่คือกล้ามเนื้อซึ่งเป็นตัวช่วยสำคัญในการพยุงสมดุลร่างกายและป้องกันการหกล้มด้วยดังนั้นการผอมลงโดยไม่ได้ตั้งใจจึงเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่คิดมากครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าน้ำหนักลดแบบนี้อันตรายหรือไม่หลักการง่ายๆคือให้ลองตอบคำถาม 3 ข้อนี้ครับ 1. น้ำหนักลดมากกว่า 2-3 กิโลในเวลาไม่ถึง 3 เดือนหรือไม่ 2. ช่วงนี้เบื่ออาหารเหนื่อยง่ายหรือมีอาการอื่นร่วมเช่นเหงื่อออกกลางคืนไข้ต่ำๆบ้างไหม 3. มีปัญหาทางอารมณ์เช่นเบื่อชีวิตนอนไม่หลับหรือไม่อยากพูดคุยกับใครบ้างหรือเปล่าถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งใช่แนะนำให้ไปตรวจสุขภาพพื้นฐานเลยครับโดยเฉพาะการตรวจเลือดน้ำตาลไทรอยด์เอนไซม์ตับและมะเร็งบางชนิดตามคำแนะนำแพทย์อีกเรื่องที่อยากย้ำคืออย่าชั่งน้ำหนักเฉพาะเวลารู้สึกว่าผอมลงแต่ให้ทำเป็นนิสัยเดือนละครั้งก็ยังดีเพื่อให้เราสังเกตแนวโน้มได้ชัดเพราะตัวเลขเล็กๆเหล่านี้อาจช่วยชีวิตเราได้ครับหลายคนไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองผอมลงเรื่อยๆเพราะไม่ชั่งน้ำหนักมาหลายเดือนมีงานวิจัยจาก University College London เมื่อปี 2022 ที่น่าสนใจมากเขาพบว่าการสังเกตน้ำหนักตัวเองอย่างสม่ำเสมอช่วยลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคเรื้อรังได้กว่า 20% ครับเพราะคนที่ติดตามน้ำหนักมักสังเกตความผิดปกติได้เร็วและเข้ารับการตรวจรักษาได้ทันท่วงทีและอย่าลืมว่าน้ำหนักไม่ใช่แค่เรื่องของรูปร่างแต่มันสะท้อนระบบภายในทั้งหมดทั้งฮอร์โมนระบบเผาผลาญและภาวะโภชนาการถ้าเราดูแลให้คงที่ไม่มากไปไม่น้อยไปก็เหมือนเราดูแลกลไกสำคัญของชีวิตให้ทำงานสมดุลครับผมชอบประโยคของคุณหมออายุรแพทย์ท่านหนึ่งท่านบอกว่าน้ำหนักไม่ใช่ศัตรูของความสุขแต่เป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่เตือนเราทุกเช้าว่าร่างกายกำลังจะไปทางไหนดังนั้นครับถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าน้ำหนักลดลงโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอย่าเพิ่งดีใจแต่ให้ดีต่อสุขภาพด้วยการตรวจร่างกายเสียก่อนเพราะบางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนของขวัญจากโชคชะตาอาจเป็นสัญญาณจากร่างกายที่กำลังขอความช่วยเหลืออยู่ครับสัญญาณที่ 3 มือสั่นขาแข็งสมองมึนสัญญาณเตือนจากระบบประสาทลองถามตัวเองดูครับว่าเคยมีไหมที่ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่ามือมันสั่นเบาๆตอนถือช้อนหรือขาแข็งเวลาเดินเหมือนมันไม่ค่อยเชื่อฟังเราหรือบางครั้งก็ลืมบ่อยขึ้นชนิดที่เพิ่งวางของไว้แป๊บเดียวก็จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนถ้าคุณเริ่มมีอาการเหล่านี้บ่อยขึ้นเรื่อยๆอย่าคิดว่าเป็นแค่ความแก่ธรรมดานะครับเพราะนั่นอาจเป็นสัญญาณจากระบบประสาทที่กำลังเรียกร้องให้คุณเริ่มใส่ใจมันจริงจังได้แล้วผมอยากเล่าเรื่องของคุณตาประเสริฐครับคุณตาเป็นอดีตครูเกษียณอายุ74 ปีใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่กับภรรยาในบ้านต่างจังหวัดท่านเริ่มรู้สึกว่ามือสั่นเวลาหยิบแก้วน้ำแต่ก็ไม่ได้สนใจเพราะคิดว่าเป็นแค่อาการจากอายุมากจนวันหนึ่งขณะกำลังเขียนชื่อหลานลงซองอวยพรตาก็พบว่าลายมือของตัวเองสั่นและเล็กลงอย่างชัดเจน
นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ไปพบแพทย์ และถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคพาร์กินสันระยะเริ่มต้น หรือ Parkinson Disease ซึ่งถ้าไม่ตรวจตั้งแต่ตอนนั้น อาการจะค่อยๆ แย่ลงจนถึงขั้นเดินลำบาก หรือพูดไม่ชัดในอนาคต โรคพาร์กินสันเกิดจากสมองส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหวเสื่อมสภาพทำให้ร่างกายผลิตสารโดปามีนได้น้อยลง ส่งผลให้กล้ามเนื้อเกร็ง มือสั่น เคลื่อนไหวช้า หรือเสียการทรงตัวง่าย ข้อมูลจากสถาบันประสาทวิทยากระทรวงสาธารณสุขระบุว่า คนไทยกว่า 60,000 คนเป็นโรคพาร์กินสัน และพบมากในวัย 60 ปีขึ้นไป โดยเฉลี่ยผู้ชายจะเป็นมากกว่าผู้หญิงเล็กน้อยครับ นอกจากพาร์กินสันแล้ว อาการสมองมึน ลืมง่าย ยังอาจเป็นสัญญาณของภาวะสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ดิซีสที่เป็นโรคเรื้อรัง และค่อยๆ ดึงความทรงจำและการคิดวิเคราะห์ของเราไปอย่างช้าๆ สิ่งที่น่ากลัวคือมันไม่เกิดขึ้นทันที แต่จะเริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่น ลืมชื่อคน ลืมวันนัด ลืมเปิดเตาแก๊ส หรือจำเส้นทางบ้านเพื่อนไม่ได้ แล้วค่อยๆ เพิ่มความถี่ขึ้นจนกลายเป็นปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันครับสมาคมอัลไซเมอร์แห่งประเทศไทยเคยให้ข้อมูลไว้ว่าผู้สูงอายุไทยกว่า1 ใน 10 คนมีแนวโน้มเป็นภาวะสมองเสื่อมในระดับใดระดับหนึ่งและตัวเลขนี้จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในอีก10 ปีข้างหน้าเพราะคนไทยมีอายุยืนขึ้นแต่ยังขาดความรู้เรื่องการออกกำลังสมองและโภชนาการที่ช่วยดูแลสมองถ้าพูดแบบง่ายๆนะครับสมองก็เหมือนกล้ามเนื้อถ้าไม่ใช้งานมันก็จะอ่อนแรงการฝึกสมองไม่ได้หมายถึงการเรียนหนังสือหนักๆแต่หมายถึงกิจกรรมที่กระตุ้นให้สมองทำงานเช่นเล่นเกมคำศัพท์เล่นดนตรีวาดภาพหรือแค่พูดคุยกับเพื่อนใหม่ๆก็ช่วยได้ครับคุณหมอจากกรมการแพทย์เคยให้คำแนะนำไว้ว่าการดูแลระบบประสาทและสมองในผู้สูงวัยควรมี3เสาหลักที่ทำควบคู่กันได้แก่ 1. ออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างน้อยวันละ30 นาทีเช่นเดินเร็วเต้นรำหรือโยคะเพราะการเคลื่อนไหวช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดในสมอง 2. กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อสมองเช่นปลาไข่ถั่วอะโวคาโดผักใบเขียวและผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง 3. ฝึกสมองทุกวันอาจเป็นการอ่านหนังสือฝึกจำเบอร์โทรศัพท์หรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆเช่นภาษาหรือดนตรีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือการตรวจสุขภาพประจำปีเพราะหลายคนมักจะคิดว่าโรคสมองเสื่อมและพาร์กินสันตรวจไม่ได้แต่จริงๆแล้วสามารถประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นได้ด้วยแบบทดสอบง่ายๆเช่น Mini Mental State Examination MMSE หรือแบบทดสอบนับเลขและจำคำศัพท์ที่ใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีครับและอย่าลืมเรื่องอารมณ์ด้วยนะครับเพราะความเครียดและการขาดปฏิสัมพันธ์ทางสังคมเป็นตัวเร่งให้ระบบประสาทเสื่อมเร็วขึ้นมีงานวิจัยจาก Harvard Medical School ปี 2023 ยืนยันว่าผู้สูงอายุที่พูดคุยกับเพื่อนหรือครอบครัวอย่างน้อยวันละ 15 นาทีมีความเสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อมน้อยกว่ากลุ่มที่เก็บตัวถึง 39% ซึ่งแปลว่ารอยยิ้มและการพูดคุยคือยาที่ดีที่สุดสำหรับสมองเลยครับผมชอบประโยคนึงจากคุณหมอประสาทวิทยาท่านหนึ่งมากท่านพูดว่าสมองไม่ได้แก่เพราะเวลาแต่เพราะเราเลิกใช้มันไปก่อนที่เวลาจะมาถึงดังนั้นครับถ้าช่วงนี้คุณเริ่มรู้สึกว่ามือสั่นขาแข็งสมองเบลอหรือลืมบ่อยกว่าปกติอย่าเพิ่งคิดว่าเป็นเรื่องปกติของอายุเพราะนั่นอาจเป็นเสียงเตือนเบาๆจากระบบประสาทของคุณที่อยากให้คุณกลับมาดูแลมันอีกครั้งครับสัญญาณที่ 5 ปัสสาวะบ่อยกลางคืนต้องลุกหลายรอบอย่ามองข้ามไตและต่อมลูกหมากเวลาคุยกับคุณลุงหรือคุณตาหลายคนผมมักได้ยินประโยคคล้ายๆกันครับว่าช่วงนี้ต้องตื่นเข้าห้องน้ำกลางคืนบ่อยเดินจนเบื่อแต่ก็ชินแล้วหรือฉี่บ่อยตอนกลางวันแต่ก็ไม่ได้เจ็บอะไรไม่เป็นไรหรอกนะฟังดูเหมือนเรื่องเล็กใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วอาการปัสสาวะบ่อยโดยเฉพาะในเวลากลางคืนคือหนึ่งในสัญญาณเตือนสุขภาพสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามเพราะมันอาจหมายถึงความผิดปกติของระบบทางเดินปัสสาวะไตหรือแม้แต่ต่อมลูกหมากที่กำลังส่งเสียงขอความช่วยเหลืออยู่เงียบๆผมอยากเล่าเรื่องของคุณลุงชาญชัยอายุ70 ปีครับลุงเป็นคนแข็งแรงร่าเริงแต่มีปัญหาคือช่วงหลังต้องไปเข้าห้องน้ำกลางคืนทุกๆ2 ชั่วโมงจนแทบไม่ได้นอนเต็มที่ลุงคิดว่าแค่ดื่มน้ำเยอะแต่จริงๆแล้วภรรยาเริ่มสังเกตว่าลุงมีอาการปัสสาวะขัดและใช้เวลานานกว่าจะถ่ายเสร็จจึงพาไปหาหมอผลตรวจพบว่าเป็นต่อมลูกหมากโตหรือ benign prostatic hyperplasia หรือ BPH ซึ่งเป็นภาวะที่พบบ่อยมากในผู้ชายอายุเกิน60 ปีครับต่อมลูกหมากเป็นต่อมเล็กๆที่อยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะทำหน้าที่สร้างน้ำหล่อเลี้ยงอสุจิแต่พออายุมากขึ้นต่อมนี้มักขยายใหญ่จนไปกดท่อปัสสาวะทำให้ฉี่ไม่พุ่งฉี่ขัดหรือฉี่ไม่สุด
ผลคือเราต้องเข้าห้องน้ำบ่อยขึ้นโดยเฉพาะตอนกลางคืนครับข้อมูลจากสมาคมศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะแห่งประเทศไทยระบุว่าผู้ชายไทยกว่า 40% ที่อายุเกิน 60 ปี มีอาการต่อมลูกหมากโต และกว่า 1 ใน 3 ของกลุ่มนี้ไม่เคยไปพบแพทย์เลยครับเพราะคิดว่าเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ไม่ใช่เฉพาะผู้ชายที่ต้องระวังเพราะปัสสาวะบ่อยก็เป็นสัญญาณของโรคไตเสื่อมเรื้อรังได้เช่นกันโดยเฉพาะถ้าอาการมาพร้อมกับฉี่เป็นฟองฉี่สีเข้มหรือบวมตามหน้าและเท้าเพราะไตคืออวัยวะที่กรองของเสียออกจากร่างกายถ้ามันทำงานได้ไม่ดีร่างกายจะเริ่มสะสมของเสียไว้และเราจะเห็นสัญญาณเตือนจากการขับถ่ายนี่แหละครับข้อมูลจากสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยระบุว่าคนไทยกว่า 8 ล้านคนมีภาวะไตเสื่อมในระดับใดระดับหนึ่งและสาเหตุอันดับหนึ่งคือโรคเบาหวานและดำดิดที่เป็นโรคที่ผู้สูงอายุจำนวนมากมีอยู่แล้วโดยไม่รู้ตัวการที่ต้องลุกขึ้นไปห้องน้ำกลางคืนหลายครั้งบางคนถึง 4 หรือ 5 รอบต่อคืนไม่เพียงทำให้ร่างกายพักผ่อนไม่พอแต่ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการลื่นล้มในเวลากลางคืนอีกด้วยครับแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าปัสสาวะบ่อยที่เป็นอยู่นั้นเป็นปกติหรือไม่ปกติหลักการง่ายๆคือถ้าคุณต้องลุกไปเข้าห้องน้ำมากกว่า 2 ครั้งในช่วงกลางคืนหรือมีอาการเหล่านี้ร่วมด้วยเช่นปัสสาวะขัด ฉี่นาน หรือรู้สึกว่าฉี่ไม่สุด ฉี่เป็นฟอง สีเข้ม หรือมีกลิ่นแรง ปวดเข่าส่วนล่างหรือบวมที่ขา ใบหน้า รู้สึกกระหายน้ำผิดปกติ หรืออ่อนเพลียตลอดเวลา ให้สงสัยไว้ก่อนเลยครับว่าอาจมีปัญหาที่ระบบทางเดินปัสสาวะหรือไตควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจการทำงานของไตค่าครีเอตินและ EGFR และตรวจต่อมลูกหมาก PSA test เพราะถ้าเจอตั้งแต่เนิ่นๆการรักษาง่ายและได้ผลดีมาก คุณหมอจากโรงพยาบาลศิริราชเคยให้คำแนะนำไว้อย่างน่าสนใจว่าการปัสสาวะบ่อยไม่ใช่โรคแต่เป็นอาการของร่างกายที่กำลังพยายามบอกเราว่ามีบางอย่างผิดปกติถ้าเราเข้าใจสัญญาณนี้เร็วเราก็สามารถรักษาได้ก่อนที่โรคจะลุกลามถึงขั้นต้องฟอกไตครับสิ่งหนึ่งที่อยากฝากไว้คืออย่าอายที่จะไปตรวจหลายคนโดยเฉพาะผู้ชายมักไม่กล้าพูดเรื่องต่อมลูกหมากกับหมอเพราะคิดว่าเป็นเรื่องน่าอายแต่จริงๆแล้วการตรวจต่อมลูกหมากเป็นเรื่องปกติและใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีเท่านั้นแถมยังช่วยให้เรารู้เท่าทันโรคได้เร็วมากครับนอกจากนี้การดูแลตัวเองให้ไตแข็งแรงและลดความเสี่ยงต่อมลูกหมากโตทำได้ด้วยวิธีง่ายๆดังนี้ครับ 1. ดื่มน้ำให้เพียงพอวันละประมาณ 6-8 แก้วแต่หลีกเลี่ยงการดื่มก่อนนอนมากเกินไป 2. ลดเกลือและอาหารรสเค็มเพราะเกลือทำให้ไตทำงานหนักขึ้น 3. หลีกเลี่ยงการกลั้นปัสสาวะนานเกินไปเพราะจะเพิ่มแรงดันในกระเพาะปัสสาวะและทำให้ไตเสียหาย 4. ออกกำลังกายสม่ำเสมอช่วยให้ระบบเลือดไหลเวียนดีและลดความดันซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคไต 5. ตรวจสุขภาพประจำปีโดยเฉพาะค่า PSA สำหรับผู้ชายและค่าครีเอตินสำหรับทุกคนมีคำพูดหนึ่งที่ผมจำจากคุณหมอโรคไตได้แม่นเลยครับเราอาจมีไตแค่2 ข้างแต่เราใช้มันทั้งชีวิตดังนั้นอย่ารอให้ถึงวันที่หมอบอกว่าต้องฟอกไตแล้วค่อยหันกลับมาดูแลมันเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากเรื่องง่ายๆอย่างการฟังร่างกายตอนที่มันเริ่มพูดเบาๆนั่นแหละครับสัญญาณที่ 5 นอนหลับยากเบื่ออาหารเงียบเกินไปสุขภาพใจที่ต้องรีบดูแลมีใครเคยรู้สึกไหมครับว่าตั้งแต่เกษียณมาชีวิตมันเงียบลงอย่างประหลาดไม่มีเสียงโทรศัพท์จากเพื่อนร่วมงานไม่มีเสียงหัวเราะในออฟฟิศตอนเช้าไม่รู้จะตื่นมาทำอะไรดีกินข้าวก็ไม่ค่อยอร่อยเหมือนอาหารไม่มีรสชาติทั้งที่ก็ยังเหมือนเดิมหลายคนอาจจะคิดว่าก็อยู่บ้านเฉยๆแบบนี้แหละแต่จริงๆแล้วครับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอาจไม่ใช่ความขี้เกียจหรือความเบื่อธรรมดามันอาจเป็นสัญญาณของภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุหรือ late life depression ซึ่งในประเทศไทยมีมากกว่าที่เราคิดครับผมเคยเจอยายทองใบอายุ69 ปีครับแกเป็นคนสดใสร่าเริงชอบทำกับข้าวแจกเพื่อนบ้านแต่หลังจากลูกย้ายไปทำงานต่างจังหวัดยายเริ่มเงียบลงนั่งมือบ่อยไม่ค่อยยิ้มเหมือนเดิมกินข้าวได้น้อยลงและบ่นว่านอนไม่ค่อยหลับเลยช่วงนี้พอไปหาหมอบอกว่าไม่ได้เป็นโรคทางกายแต่เป็นภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุซึ่งเกิดจากความรู้สึกไร้คุณค่าและความเหงาที่ค่อยๆสะสมมาโดยไม่รู้ตัวครับข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตปี 2024 ระบุว่าผู้สูงอายุไทยกว่า 1 ใน 5 คนมีภาวะซึมเศร้าในระดับใดระดับหนึ่งแต่ที่น่าห่วงคือมากกว่าครึ่งไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นเพ
ราะอาการในผู้สูงวัยมักไม่ชัดเหมือนคนหนุ่มสาวบางคนไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้เศร้าชัดๆแต่จะแสดงออกผ่านทางร่างกายเช่นเบื่ออาหารปวดหัวปวดเมื่อยเรื้อรังหรือนอนไม่หลับครับในทางการแพทย์ภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทั้งทางชีวภาพและสังคมคือสมองหลั่งสารเซโรโทนินและโดปามีนน้อยลงทำให้อารมณ์แปรปรวนส่วนทางสังคมคือการสูญเสียบทบาทในชีวิตเช่นเกษียณจากงานคู่ชีวิตจากไปหรืออยู่ห่างจากลูกหลานหลายครั้งสิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าตัวเองไม่มีประโยชน์ทั้งที่จริงๆแล้วแค่ยังไม่พบจุดหมายใหม่ในชีวิตหลังเกษียณเท่านั้นเองครับผมจำคำพูดของคุณหมอจิตแพทย์ท่านหนึ่งได้มากเลยครับท่านบอกว่าหลังเกษียณสิ่งที่หายไปไม่ใช่รายได้แต่คือความหมายของแต่ละวันเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดของสุขภาพใจคือการสร้างความหมายใหม่ให้ชีวิตไม่ว่ามันจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหนก็ตามเช่นปลูกต้นไม้ทำอาหารให้หลานเขียนบันทึกเลี้ยงแมวหรือแค่โทรคุยกับเพื่อนเก่าทุกอย่างล้วนมีพลังบำบัดใจได้ทั้งนั้นครับสำหรับคนที่รู้สึกว่านอนหลับยากเบื่ออาหารหรือไม่มีแรงใจผมอยากให้ลองเริ่มจากการพูดคุยก่อนครับไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นภาระของใครเพราะจริงๆแล้วคนรอบข้างเขาอยากฟังเรามากกว่าที่เราคิดครับการพูดระบายกับคนที่ไว้ใจหรือปรึกษานักจิตวิทยาก็เหมือนเปิดหน้าต่างให้ลมหายใจใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอีกครั้งครับอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยได้มากคือการออกกำลังกายเบาๆเพราะการเคลื่อนไหวจะกระตุ้นให้สมองหลั่งสารอินโดรฟินซึ่งเป็นสารแห่งความสุขงานวิจัยจาก Harvard Health ปี 2023 ยืนยันว่าผู้สูงอายุที่ออกกำลังกายสัปดาห์ละ 3 ครั้งมีระดับความสุขสูงกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายถึง 40% และยังหลับลึกขึ้นเฉลี่ยวันละเกือบ 1 ชั่วโมงครับและถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองอาจอยู่ในภาวะซึมเศร้าเบื้องต้นลองทำแบบทดสอบง่ายๆของกรมสุขภาพจิตที่ชื่อว่า PHQ-9 ดูได้เลยครับเป็นแบบประเมิน 9 ข้อที่ช่วยเช็คอารมณ์ของตัวเองเช่นรู้สึกเบื่อไม่สนใจสิ่งรอบตัวหรือรู้สึกว่าชีวิตไม่มีค่าถ้าคะแนนเกิน 7 ควรปรึกษาแพทย์หรือสายด่วนสุขภาพจิต 1323 ได้ฟรีครับอย่าลืมนะครับว่าสุขภาพใจไม่ได้อยู่แค่ในสมองแต่มันสะท้อนอยู่ในทุกลมหายใจของเราถ้าเราดูแลใจให้ดีร่างกายก็จะตอบสนองกลับมาด้วยความสงบและแข็งแรงอย่างน่าทึ่งมากครับผมเคยคุยกับลุงสมชายคนเดิมหลังจากที่ลุงฟื้นจากโรคหัวใจเขาบอกผมประโยคนึงที่ผมไม่มีวันลืมเลยครับตอนเจ็บหัวใจผมกลัวตายแต่พอหายแล้วผมกลัวอยู่อย่างไม่มีความสุขมากกว่าคำพูดนี้สอนผมว่าสุขภาพใจคือรากฐานของชีวิตถ้าเรามีหัวใจที่สดใสมีเป้าหมายมีรอยยิ้มเราจะมีพลังใช้ชีวิตทุกวันแม้ร่างกายจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณรู้สึกเงียบเกินไปเหงาเกินไปหรือหลับยากเกินไปอย่าปล่อยให้ใจอยู่ลำพังลองเปิดใจคุยของใครสักคนลองลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่แม้จะเล็กน้อยเราก็เกิดเป็นก้าวแรกของการกลับมามีชีวิตอีกครั้งก็ได้ครับตลอดทั้ง5สัญญาณที่ผ่านมาเราอาจเห็นแล้วว่าร่างกายของคนเราไม่เคยเงียบเลยครับมันพูดกับเราทุกวันผ่านความเหนื่อยเล็กๆที่เพิ่มขึ้นผ่านน้ำหนักที่หายไปโดยไม่รู้ตัวผ่านมือที่สั่นขาที่แข็งปัสสาวะที่ถี่ขึ้นหรือแม้แต่คืนที่หลับยากและหัวใจที่เงียบเหงาทั้งหมดนั้นไม่ใช่ศัตรูของชีวิตแต่คือภาษาร่างกายที่กำลังบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องหันกลับมาฟังมันจริงๆผมเชื่อว่าหลังเกษียณทุกคนต่างใฝ่ฝันคำว่าสุขภาพดีแต่หลายคนเข้าใจผิดว่ามันหมายถึงแค่ไม่เจ็บไม่ป่วยทั้งที่จริงแล้วสุขภาพดีคือการรู้เท่าทันร่างกายของตัวเองและการลงมือดูแลตั้งแต่วันนี้ไม่ใช่รอให้หมอสั่งพักฟื้นถึงค่อยเปลี่ยนพฤติกรรมครับลุงสมชายที่เราเล่ามาตั้งแต่ต้นตอนนี้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งเพราะเขาเริ่มต้นใหม่อย่างเข้าใจลุงปรับพฤติกรรมเล็กๆเช่นเดินวันละ20นาทีกินอาหารครบ5หมู่ตรวจสุขภาพทุก6เดือนและสำคัญที่สุดคือยอมรับว่าร่างกายไม่เหมือนเดิมโดยไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงตอนนี้ลุงบอกผมว่าชีวิตหลังเกษียณมันดีขึ้นมากเพราะผมเริ่มฟังร่างกายจริงๆสักทีสิ่งที่ลุงทำไม่ใช่เรื่องยากเลยครับแต่ต้องอาศัยความตั้งใจและความเข้าใจซึ่งเป็นสิ่งที่เราทุกคนมีอยู่แล้วเพียงแต่ต้องปลุกมันขึ้นมาอีกครั้งทุกครั้งที่เราเลือกกินดีนอนดีหรือออกกำลังกายแม้ขึ้นเล็กน้อยนั่นคือบอกตัวเองว่าฉันยังอยากอยู่กับชีวิตนี้อย่างมีคุณภาพและอย่าลืมว่าสุขภาพไม่ได้แยกจากความสุขครับสุขภาพกายสุขภาพใจและความสัมพันธ์กับคนรอบตัวล้วนเชื่อมโยงกันหมดการได้หัวเราะกับเพื่อนเก่าโทรคุยกับลูกหลานหรือแค่เดินเล่นกับหลานในสวนล้วนช่วยให้หัวใจหลั่งสารแห่งความสุขทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายแข็งแรงขึ้น
อย่างที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วจริงๆครับผมอยากฝากไว้ครับว่าสุขภาพที่ดีไม่ได้มาจากโชคไม่ได้มาจากกรรมพันธุ์แต่มาจากการเลือกในทุกวันเราเลือกได้ว่าจะกินอะไรจะนอนพักพอไหมจะยิ้มให้ตัวเองหรือไม่และจะฟังเสียงร่างกายก่อนที่มันจะต้องร้องตะโกนหรือเปล่าในวัยที่ใครหลายคนเรียกว่าบั้นปลายชีวิตผมกลับมองว่ามันคือจุดเริ่มต้นของชีวิตบทใหม่ต่างหากครับเพราะเรามีเวลามีประสบการณ์และมีโอกาสที่จะใช้ชีวิตอย่างเข้าใจมากกว่าที่เคยขอเพียงเรายังอยากดูแลตัวเองยังอยากหัวเราะยังอยากตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ด้วยหัวใจที่สงบนั่นแหละคือสุขภาพที่แท้จริงผมอยากทิ้งท้ายไว้ด้วยคำคมที่ผมเชื่อว่าเหมาะกับคนวัยเกษียณทุกคนครับอย่ารอให้ร่างกายเตือนก่อนที่เราจะเริ่มฟังมันเพราะทุกเสียงเบาๆที่ร่างกายพูดเราในวันนี้คือโอกาสที่ชีวิตกำลังยื่นให้เราเริ่มต้นใหม่อีกครั้งสุขภาพดีไม่ใช่เรื่องของวัยแต่คือเรื่องของใจที่ยังมีชีวิตดีๆครับและผมเชื่อว่าทุกคนที่กำลังอ่านอยู่ตอนนี้ยังมีหัวใจแบบนั้นแน่นอนครับรายการครบเครื่องเรื่องวัยเกษียณเรื่องสุขภาพเราเล่าให้ฟังอย่างอบอุ่นเข้าใจง่ายและใช้ได้จริงครับ